ครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเพิ่มอีกสัก2-3หัวข้อนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ2หัวข้อแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับ chart pattern แล้วก็ aspect patterns นะคะคือรูปทรงแล้วก็รูปแบบเฉพาะในดวงชะตานะคะทฤษฎี chart pattern ผู้คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาคือ Marsh Edmund Jones เป็นนักโหราศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะเขาทำการวิเคราะห์พื้นดวงชะตาของคนต่างๆนะคะแบ่งแยกออกเป็นได้ทั้งหมด7รูปแบบหลักๆนะคะคือ Seesaw Bowl Bucket Splash Bundle Locomotive แล้วก็ Spray นะคะอันนี้คือ7แบบหลักที่มาร์คโจนคิดขึ้นนะคะวิเคราะห์ขึ้นส่วน2แบบที่เพิ่มขึ้นมาคือแฟนกับสลิงเนี่ยเป็นรูปแบบที่ได้ทำการวิเคราะห์ขึ้นเพิ่มเข้ามาโดยนักโหราศาสตร์ท่านเองนะคะออริจินอลของมาร์คโจนเนี่ยจะมีทั้งหมด7รูปแบบนะคะในกรอบสีฟ้านี้นะคะการวิเคราะห์ชาร์ตแพทเทิร์นมีประโยชน์ยังไงคะก็ในกรณีที่เราจะมองภาพรวมของดวงชะตานะคะเปรียบเสมือนเราจะทำการวาดภาพลงไปบนเฟรมเนี่ยเพื่อดูองค์ประกอบทำให้เรามองเห็นโครงสร้างหลักๆของดาวของพื้นดวงแต่ละคนนะคะสามารถจำแนกให้เห็นโครงสร้างแล้วก็รวมถึงเป็นกรอบในการวางเหมือนกรอบของแผนที่ชีวิตนะคะคือจะมีประโยชน์ในการเบื้องต้นนะคะสำหรับการที่จะวิเคราะห์ชาร์ตดวงเกิดในบุคคลนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะแพทเทิร์นแรกเนี่ยเรียกว่าซีซอนะคะภาษาไทยแปลได้ว่าเป็นลักษณะเหมือนกระดาน6นะคะกระดาน6ก็คือจะเห็นว่าในพื้นดวงเนี่ยดาวจะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายอย่างชัดเจนนะคะเบื้องต้นเนี่ยดาวที่ใช้ในการวิเคราะห์รูปแบบจะใช้แค่ดาวอาทิตย์จันทร์นะคะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็เนปจูนยูเรนัสพลูโตแค่10ดวงเท่านั้นนะคะ10ดวงหลักส่วนจุดอ้างอิงลัคนาascendant descendant MCIC vertex part of fortune เราไม่ใช้นะคะใช้เฉพาะดาวหลัก10ดวง7ดวงแล้วก็บวกเนปจูนยูเรนัสพลูโตทั้งหมด10ดวงในการวิเคราะห์นะคะแพทเทิร์นแรกเรียกว่าซีซอหมายถึงการ6ก็ชื่อก็บอกแล้วกราฟ6ก็คือลักษณะของการถ่วงกัน2ฝั่งนะคะก็คือดาวแบ่งออกเป็น2กลุ่มตรงข้ามเป็นอย่างชัดเจนนะคะโดยมีช่องว่างระหว่างกลุ่มดาวอย่างน้อย2ราศีนะคะไม่น้อยกว่า60องศาที่2ราศีนะคะแล้วก็จะมีดาวอย่างน้อย1คู่ทำมุม180องศาต่อกันนะคะก็รูปร่างรูปทรงก็จะคล้ายๆในรูปนี้นะคะคราวนี้คำจำกัดความหลักๆของแพทเทิร์นซีซอเนี่ยก็คือสั่นคลอนผันผวนเครือข่ายแลกเปลี่ยนขัดแย้งในตัวก็คือเป็นการใฝ่หาสมดุลและความสัมพันธ์ในชีวิตนะคะเนื่องจากว่าคนที่มีซีซอชาร์ตเนี่ยเขาจะเหมือนกับมีความขัดแย้งในตัวนะคะจะต้องหาสมดุลในชีวิตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะดูได้ว่าเป็นเรื่องอะไรคือจะวิเคราะห์ได้จากเรือนชะตานะคะที่กลุ่มดาวทั้ง2กลุ่มเข้าไปเรียงตัวอยู่รวมถึงราศีนะคะเป็นองค์ประกอบในการอ่านนะคะพื้นที่ชีวิตหลักๆทั้ง2ฝั่งนี้ก็จะต้องถ่วงดุลกันนะคะอันนี้คือลักษณะของซีซอต่อไปนะคะรูปแบบต่อไปคือรูปแบบถ้วยหรือโบว์
ษาไทยก็คือรูปถ้วยนะคะรูปถ้วยนี่ก็คือชัดเจนคือการกระจายตัวของดาวเนี่ยจะเป็นกึ่งหนึ่งของชาร์ตนะคะตามภาพนี้อาจจะเป็นซีกซ้ายซีกขวาหรือซีกบนซีกล่างก็ได้นะคะแล้วแต่หลักๆก็คือว่าจะกินพื้นที่ประมาณไม่เกิน6ราศีนะคะไม่ว่าจะเป็นซีกบนขอบฟ้าซีกใต้ขอบฟ้าทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกนะคะแล้วก็คนที่มีลักษณะชาร์ตในรูปทรงรูปถ้วยเนี่ยคือจะมีความใส่ใจกับพื้นที่ในครึ่งส่วนที่ดาวกองอยู่เป็นพิเศษนะคะซึ่งพื้นที่ในส่วนที่ดาวในพื้นดวงกองอยู่เนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือนคอมฟอร์ตโซนนะคะที่เขาจะมีความชำนาญนะคะในชีวิตส่วนนั้นนะคะแต่ในส่วนหนึ่งที่ไม่มีดาวเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับมันมีบางอย่างขาดหายไปเพราะฉะนั้นคนที่มีชาร์ตประเภทรูปถ้วยเนี่ยก็จะมีแนวโน้มดึงดูดบุคคลหรือประสบการณ์จากภายนอกเข้ามาเติมเต็มส่วนในส่วนตรงข้ามที่ว่างอยู่นะคะขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นซีกไหนนะคะการตีความก็คือแล้วแต่ว่าจะเป็นซีกไหนอย่างเช่นว่าถ้าคนที่มีดาวกองซีกล่างคือโลกภายในเขาก็จะมีความเต็มเปี่ยมเป็นคอมฟอร์ตโซนเพราะฉะนั้นความเป็นโลกภายนอกเนี่ยก็จะไม่แสดงตัวส่วนถ้าอยู่ฝั่งทิศตะวันตกก็จะเป็นลักษณะเหมือนแพสซีฟก็คือจะต้องรอให้เหตุการณ์หรือบุคคลเข้ามากระตุ้นนะคะส่วนถ้าเกิดอยู่ในฝั่งทิศตะวันออกก็จะเป็นเชิงรุกก็คือจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องวิเคราะห์ว่าอยู่ซีกไหนแล้วก็ตีความตามซีกขอบฟ้านะคะแล้วก็รวมถึงทิศตะวันออกตะวันตกนะคะสำหรับคีย์เวิร์ดของโบนะคะคำจำกัดความของชาร์ตลักษณะนี้ก็คือว่าแข็งแกร่งเชื่อถือได้ยึดคอมฟอร์ตโซนนะคะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็คือจะดึงดูดเหตุการณ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาในชีวิตนะคะให้ต้องแก้ไขปัญหาหรือปรับตัวนะคะรูปแบบต่อไปเรียกว่าบัคเก็ตหรือตะกร้านะคะชาร์ตในรูปแบบนี้ก็คือว่าจะมีดาวกระจายอยู่ประมาณกึ่งหนึ่งของชาร์ตกึ่งหนึ่งในที่นี้ก็คือไม่เกิน6ราศีนะคะเต็มที่ไม่เกิน6ราศีโดยมีดาวโดด1ดวงซึ่งแยกตัวออกไปอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะคล้ายเป็นหินที่ตะกร้าก็คือตามรูปแบบในภาพนี้นะคะลักษณะของคนที่มีชาร์ตรูปแบบบัคเก็ตเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์ก็คือเป็นคนที่มีความตั้งใจและมีตั้งเป้าหมายสูงนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองหวังไว้นะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะโดยที่ดาวโดดที่เป็นหูตะกร้าเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนพลังงานทั้งหมดนะคะในส่วนที่เป็นตะกร้าฐานตะกร้าเมื่อเห็นชาร์ตในลักษณะนี้เนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับดวงดาวที่เป็นดาวโดดที่เป็นหูตะกร้านะคะดาวที่เป็นหูตะกร้าเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่1ดวงถึง2ดวงนะคะถ้า2ดวงคือต้องกลุ่มกันที่องศาไม่วังกะไม่เกิน10นะคะสามารถเป็นดาว2ดวงได้นะคะดาว2ดวงหรือดาว1ดวงตรงนี้ที่เป็นหูตะกร้าเนี่ยจะเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเป็นธีมสำคัญในชีวิตของคนนั้นนะคะที่จะขับเคลื่อนภาพรวมทั้งหมดของชีวิตนะคะส่วนความหมายเราก็ดูได้จากเรือนและราศีที่ดาวโดดนั้นอยู่นะคะคือในสภาวะการที่เป็นเรื่องวิกฤตดาวที่เป็นหูตะกร้าเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาหรือเผชิญอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะ
สำหรับคำจำกัดความของบักเก็ตหรือชาตะกร้าเนี่ยก็คือพุ่งเป้ามุ่งมั่นเรื่องเดียวนะคะจนไม่สนใจเรื่องอื่นคือคนพวกนี้จะมีเป้าหมายแล้วก็มีแรงกับเคลื่อนในการโฟกัสเป้าหมายสูงนะคะสำหรับรูปแบบต่อไปนะคะเรียกว่า splash หรือดาวกระจายนะคะ splash เนี่ยไม่มีรูปแบบรูปฟอร์มที่ชัดเจนนะคะก็ตามชื่อดาวกระจายคือมีราศีระหว่างดาวหรือกลุ่มดาวเนี่ยไม่เกิน2ราศี1-2ราศีพูดง่ายๆก็คือว่าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนดาวกระจายไปเกือบทุกราศีนะคะมีช่องว่างเต็มที่ไม่เกิน10องศานะคะคือตามในรูปนี้เลยนะคะคนที่มีชาร์ตในรูปแบบ splash เนี่ยจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะมีความสนใจหลากหลายคล่องแคล่วรอบด้านเป็นพวกรู้กว้างแต่ไม่รู้ลึกนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยมีความสนใจหลากหลายคือจนไม่แน่ใจว่าตัวเองเก่งหรือถนัดด้านไหนกันแน่นะคะจะต้องทดลองไปทุกอย่างนะคะที่ตัวเองสนใจคือกว่าจะสรุปได้ว่าตัวเองมีความสนใจหรือถนัดด้านไหนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในสักหน่อยนะคะในช่วงต้นชีวิตอาจจะค้นหาตัวเองนานนิดหนึ่งนะคะสำหรับคำจำกัดความของ splash นะคะก็คือรู้กว้างแต่ไม่รู้ลึกนะคะรู้อย่างเป็ดนะคะถ้าเปรียบเทียบลักษณะพลังงานนะคะก็คงจะคล้ายๆกับราศีมิถุนก็คือเป็นคนที่รู้กว้างแต่ไม่รู้ลึกนะคะก็คือไม่สามารถคอนเซนเทรตอะไรที่มันเป็น long term หรือใช้ความอดทนได้นะคะแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็น่ารักน่าเข้าใกล้นะคะก็คือเป็นลักษณะของ splash นะคะมีสีสันค่ะรูปแบบต่อไปเรียกว่า locomotive หรือหัวรถจักรนะคะลักษณะก็คือดาวจะกระจายอยู่ประมาณ2ใน3ของชาร์ตหรือประมาณ240องศานะคะตามในภาพนะคะโดยมีราศีว่างที่ไม่มีดาวเนี่ยประมาณไม่เกิน4ราศี 3-4 ราศีนะคะองศาที่บอกนี่คือบวกลบได้นิดหน่อยนะคะภาพรวมก็จะตามในรูปเลยคือ3ใน4ของชาร์ตนะคะที่จะมีดาวอยู่แล้วก็คนประเภทนี้เนี่ยจะมีแรงขับเคลื่อนสูงนะคะคือถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรเนี่ยก็จะทุ่มเต็มกำลังนะคะมีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแล้วก็เป็นคนที่ใจหนักแน่นเป็นนักสู้นะคะดาวที่มีความสำคัญเนี่ยที่จะส่งพลังงานออกไปในชีวิตเนี่ยก็คือให้พิจารณาที่ดาวดวงแรกสุดนะคะวนตามเข็มนาฬิกานะคะดาวดวงนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนหัวรถจักรทั้งหมดทั้งขบวนนะคะซึ่งเป็นดาวดวงที่มีความสำคัญนะคะซึ่งเราจะพิจารณาความหมายได้เนี่ยจากเรือนและราศีที่ดาวดวงนั้นอยู่นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหายกตัวอย่างไม่ว่าปัญหาชีวิตหรือเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะโฟกัสหรือความรู้สึกแรกที่เขาจะนำมาปรับใช้หรือทักษะที่เขาจะนำมาปรับใช้กับปัญหาเนี่ยก็คือจะสามารถดูได้จากดาวดวงแรกนะคะดวงนี้จะมีความสำคัญว่ามีความเข้มแข็งยังไงนะคะเข้มแข็งหรือชำนาญในด้านไหนนะคะอันนี้ก็ตีความตามเรือนแล้วก็เรือนชะตาแล้วก็ราศีที่ดาวดวงนั้นอยู่นะคะคำจำกัดความของโลโคโมทีฟหรือหัวรถจักรก็คือนักสู้ยิบตาบุกตะลุยไปข้างหน้าเพื่อเป้าหมายคนพวกนี้ก็คือว่าถ้าคิดจะทำก็คือใส่เต็มกำลังนะคะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการเบิร์นเอาท์หรือหมดกำลังลงดื้อนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าหัวรถจักรคือใส่พลังงานเชื้อเพลิงไปมากพอถึงจุดหนึ่งก็คือความเหนื่อยล้ามันเต็มสูบแล้วก็จะทิ้งไปเฉยๆได้เหมือนกันนะคะแต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์เนี่ยคนพวกนี้จะไม่ยอมปล่อยนะคะก็คือจะสู้จนกว่าที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะอันนี้คือโลโคโมทีฟค่ะรูปแบบต่อไปนะคะเรียกว่าสเปรย์ชื่อหนึ่งมี2ชื่อเรียกไตพอดก็ได้หรือแปลว่า3ง่ามนะคะ3ง่ามก็คือที่เห็นว่าจะมีดาว3กลุ่มนะคะตามในรูปดาวกระจายเป็น3กลุ่มโดยมีช่องว่างระหว่างดาวแต่ละกลุ่มประมาณ60องศานะคะในภาพรูปร่างจะคล้ายกับสามเหลี่ยมตรีโกณนะคะสังเกตดูคือสามเหลี่ยม120องศาคนที่มีรูปแบบชาร์ตประเภทนี้เนี่ยจะมีความสนใจหลากหลายในพื้นที่ชีวิตนะคะตามความหมายของดาว3กลุ่มที่กระจายอยู่นะคะโดยพิจารณาจากราศีธาตุแล้วก็เรือนชะตานะคะแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะมีความเฉื่อยเพราะว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกับขาดแรงกระตุ้นนะคะจะต้องอาศัยแรงผลักดันภายในตัวเองค่อนข้างสูงแต่ว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความสมดุลแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็มีความสงบแต่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีทิฏฐิสูงนะคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นคนฉลาดนะคะก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะรู้ทุกอย่างนะคะไม่ค่อยจะฟังใครคีย์เวิร์ดก็คือฉันรู้ทุกอย่างแบบอัจฉริยะที่ประสบความสำเร็จก็ตามนั้นคือจะบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าด้วยความฉลาดจะทำให้ตัวเองมีอีโก้และคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วก็ไม่ค่อยจะฟังใครนะคะมีทิฏฐิสูงค่ะรูปแบบต่อไปเรียกว่าบันเดิลหรือว่าดาวมัดนะคะดาวมัดเนี่ยจะมีการกองตัวรวมกันของดาวประมาณ4ราศีนะคะ4ราศีบวกลบนิดหน่อยไม่เกิน4-5ราศีแต่คือโดยทฤษฎีจริงๆเนี่ยประมาณ120องศาแต่ณที่นี้ก็คือบวกลบได้130ได้นะคะประมาณ4ราศีนะคะก็คือลักษณะเนี่ยเจ้าชะตาจะจดจ่อกับพื้นที่ในชีวิตส่วนที่ดาวกองอยู่เป็นพิเศษนะคะเป็นประเภทผู้เชี่ยวชาญนะรู้ลึกนะคะเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะอย่างเฉพาะด้านนะคะเหมือนกับเป็นดวงของพวกprofessionalize นะคะแล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าสนใจเฉพาะสิ่งที่ตัวเองทำอยู่จนไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่ยังทำจะไม่สนใจกับสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเองหมกมุ่นอยู่นะคะทำให้ละเลยส่วนอื่นๆของชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เป็นคนกล้าหาญใจนักเลงนะคะแต่ออกจะหัวดื้อนิดนึงนะคะเพราะว่ามีความมั่นใจในความรู้ความสามารถนะคะพวกนี้คือเป็นพวกรู้ลึกนะคะรู้เฉพาะทางแต่รู้ลึกนะคะคำจำกัดความของบันเดิลหรือดาวมัดก็คือมนุษย์ถ้ำอัจฉริยะผู้หลบซ่อนก็อย่างที่บอกค่ะถ้าภาษาสมัยใหม่ก็ใช้คำว่ากี๊กก็คือรู้ทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะคือรู้ลึกนะคะคือคนพวกนี้มีความเป็นอิสระในตัวนะคะอีก2แบบถัดมานะคะตัวนี้เมื่อกี้จากภาพบันเดิลจากรูปแบบชาร์ตบันเดิลหรือดาวมัดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แตกออกมาได้อีก2แบบนะคะคือแบบแฟนก็คือพัดลมหรือสลิงก็คือเป็นสายสลิงนะคะจะเป็นอีก2รูปแบบนะคะตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแตกมาจากบันเดิลก็คือเป็นดาวมัดเพียงแต่ว่า
ความแตกต่างก็คือว่าแบบแรกเนี่ยแฟนเนี่ยจะมีดาวโดดอีกดวงหนึ่งเพิ่มขึ้นมาจริงๆจะคล้ายๆแบบบัคเก็ตแต่ว่าต่างจากบัคเก็ตก็คือว่าดาวที่มันเป็นคลัสเตอร์กองรวมกันเนี่ยจะชิดกันมากกว่าจะอยู่ในระยะไม่เกิน120องศาหรือ4ราศีนะคะแต่ในขณะที่บัคเก็ตเนี่ยเขาจะให้ถึงครึ่งประมาณ180องศาได้เลยนะคะคือครึ่งวงแต่ในขณะที่แฟนเนี่ยจะให้แค่3ราศีหรือ120องศาเพราะฉะนั้นช่วงดาวกองเนี่ยจะแคบกว่านะคะแล้วก็มีดาวโดด 1-2 ดวงเนี่ยอยู่อีกฝั่งกุมกันไม่ออร์บิทไม่เกิน10องศานะคะลักษณะคล้ายอยู่หิ้วนะคะอันนี้คือแฟนหรือพัดลมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยสลิงก็คล้ายกันเพียงแต่ว่าแฟนเนี่ยตรงนี้เขาให้120องศานะคะคือระยะระหว่างหูกับคลัสเตอร์ดาวเนี่ยดวงสุดท้ายเนี่ยประมาณ120องศานะคะส่วนสลิงเนี่ยระยะของดาวโดดกับดวงสุดท้ายเนี่ยกับดาวดวงสุดท้ายในคลัสเตอร์เนี่ยไม่เกิน90องศานะคะความแตกต่างก็คือว่าหูของสลิงเนี่ยจะอยู่ชิดกับคลัสเตอร์มากกว่าแบบแฟนแบบพัดลมนะคะบุคลิกคล้ายกับพวกดาวมัดนะคะแต่ว่า2แบบนี้เนี่ยบุคลิกคล้ายกับดาวมัดเพียงแต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่ามีการแสดงตัวหรือมีหนทางระบายออกซึ่งพลังงานเนี่ยสู่โลกภายนอกโดยผ่านดาวโดดนะคะคือพลังงานจะออกสู่โลกภายนอกเนี่ยผ่านดาวโดดที่อยู่ห่างออกไปโดยผ่านทักษะหรืออุปนิสัยส่วนตัวบางอย่างเพราะฉะนั้นในดวงประเภทแฟนหรือสลิงเนี่ยเราก็จะพิจารณาดาวที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเนี่ยก็คือดาวที่เป็นหูหิ้วนะคะหรือดาวโดดนะคะดาว2ตัวนี้จะแสดงถึงทักษะหรือความสามารถบางอย่างที่จะควบคุมหรือคอนโทรลสถานการณ์นะคะในชีวิตคำจำกัดความของสลิงกับแฟนเนี่ยก็จะให้ไปรวมๆกันเลยนะคะก็คือเป็นมนุษย์ถ้ำอัจฉริยะผู้แสดงตัวตนนะคะก็คือมีทักษะในการแสดงออกหรือส่งพลังงานออกสู่ภายนอกนะคะก็จะมีความโซเชียลไลท์มากกว่าพวกบันเดิลแท้ๆนะคะมีทักษะทางสังคมและปรับตัวได้ง่ายกว่านะคะหัวข้อต่อไปนะคะคือ aspect pattern นะคะเป็นรูปแบบมุมเฉพาะของดวงชะตาเมื่อกี้เป็นรูปเชฟรูปทรงชาร์ตของการเรียงตัวดาวตัวนี้เราจะมาดูเน้นที่มุมนะคะตรงนี้เขาก็มีการเป็นพิจารณาโครงสร้างวิเคราะห์ออกมานะคะเป็นรูปแบบต่างๆจริงๆมันมีหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าที่เลือกมาให้ดูวันนี้เป็นเฉพาะรูปแบบหลักๆที่นิยมใช้กันนะคะส่วนรูปแบบยิบย่อยเนี่ยก็คือจะไม่พูดถึงเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการผสมกันระหว่างหลายรูปทรงนะคะซึ่งอาจจะเยอะเกินไปตอนนี้เรามาดูรูปแบบหลักๆที่จะใช้กันนะคะแล้วก็วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้นะคะก็จะมีแกรนไทน์ไคท์แกรนครอสเวทมิสติกเรคแทงเกิลทีสแควร์ยอร์ดแล้วก็บูมเมอแรงนะคะแล้วก็สตาร์ออฟเดวิดนะคะเรามาดูซิว่าแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะอันแรกเนี่ยมาเริ่มกันที่แกรนไทน์มีหลายชื่อนะคะเรียกว่าโกลเด้นไทแองเกิลก็ได้สามเหลี่ยมทองคำภาษาไทยก็น่าจะใช้คำว่ามหาตรีโกณนะคะคือลักษณะก็อย่างที่เห็นง่ายๆเลยก็คือเป็นมุม120องศานะคะประกอบด้วยดาว3ดวงนะคะดาว3กลุ่ม120องศา
ทำมุม120องศาต่อกันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นดาวประกอบมุมเนี่ยจะเป็นดาวที่อยู่ในราศีธาตุเดียวกันนะคะคนที่มีมุมสัมพันธ์ประเภทนี้ในดวงเนี่ยเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่าหนุนนำแล้วก็มักจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะส่วนการตีความก็คือพิจารณาจากราศีธาตุนะคะแล้วก็เรือนชะตาที่ดาวแต่ละกลุ่มนะคะไปอยู่นะคะอย่างตรีโกณเนี่ยจะมีทั้งหมด4ธาตุนะคะซึ่งจะให้ความหมายที่แตกต่างกันนะคะอย่างธาตุตรีโกณธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นคุณลักษณะธาตุไฟคือบุกเบิกกล้าหาญซื่อตรงไม่คดโกงนะคะแล้วก็เด่นดังตรีโกณธาตุลมก็คือจะเป็นเรื่องของปัญญานะคะสติปัญญาหลักแหลมเข้าสังคมเก่งนะคะมีทักษะการคิดการพูดที่ดีนะคะสำหรับธาตุน้ำก็จะมีญาณสังหรณ์ลึกซึ้งมีประสาทสัมผัสดีอ่อนไหวอ่านใจคนเก่งมีความเป็นศิลปินนะคะถ้าเป็นธาตุดินก็คือจะแน่วแน่มั่นคงมีเหตุผลนะคะมีความสามารถในการหาทรัพย์สินเงินทองแล้วก็สร้างความมั่นคงในเรื่องของวัตถุนะคะได้ดีพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพรสวรรค์ซ่อนเร้นนะคะคำจำกัดความผู้มีพรสวรรค์ซ่อนเร้นก็ตามนั้นแต่ว่าจุดอ่อนของคนที่มีดวงแกรนไทน์ในดวงมีแกรนไทน์เยอะก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าค่อนข้างเป็นคนที่เรื่อยๆสบายๆไม่ค่อยกระตุ้นมีแรงกระตุ้นเท่าไหร่เนื่องจากชีวิตมันสบายง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เร่งรีบกับการไปถึงเป้าหมายหรือทำอะไรนะก็จะต้องมีคนก็จะต้องอาศัยแรงกระตุ้นเพื่อประสบความสำเร็จนะคะซึ่งจะเรียกว่าเป็นมุมขี้เกียจคือถ้าในดวงมีมุมที่เป็นมุมซอฟต์หรือมุมฟรายมุมเซ็กไทเยอะก็จะเป็นลักษณะของดวงของคนเฉื่อยคนช้าคนชิวๆนะคะก็จะต้องกระตุ้นตัวเองนิดนึงนะคะแต่โดยความเชื่อถือว่าเป็นผู้ทำบุญมาดีนะคะมีพรสวรรค์แล้วก็มีผู้สนับสนุนนะคะสำหรับแกรนไทน์รูปทรงต่อไปคือไคท์หรือรูปว่าวนะคะลักษณะของดวงไคท์ก็คือมีตรีโกณ3ตรีโกณนะคะ1 2 3มุมตรีโกณ3มุมนะคะแล้วก็มุมโยก60องศาอีก2ด้าน2มุมนะคะ60องศาแล้วก็มีมุมเล็งคือ180องศา1มุมนะคะมุมนี้เนี่ยมุมเล็งมุมนี้เนี่ยถือว่าเป็นมุมท้าทายหรือมุมฮาร์ดนะคะแต่ในกรณีที่เป็นดวงไคท์เนี่ยคือเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าช่วยเพิ่มความกระตือรือร้นให้เจ้าชะตานะคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าถ้าคนที่มีมุมสนับสนุนในดวงเยอะๆอย่างมุมเซ็กไทน์มุมไทน์มากๆเนี่ยจะทำให้ชนคนเฉื่อยชาแต่การที่มีมุม180เข้ามาเนี่ยจะทำให้เกิดความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะแล้วก็จุดสำคัญที่ต้องเพ่งเล็งสำหรับดวงประเภทไคท์เชฟเนี่ยก็คือดาวที่อยู่ยอดนะคะโฟโคลคือดาวที่อยู่ยอดนะคะดาวที่อยู่จุดนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นจุดชะตากำหนดนะคะคือจะเป็นลูกศรชี้ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่เจ้าชะตาใฝ่ฝันที่ซ่อนเร้นอยู่ในภายในจิตใต้สำนึกโดยที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนอาจจะเป็นพรสวรรค์พิเศษบางอย่างนะคะก็พิจารณาได้จากราศีและเรือนและราศีนะคะที่ดาวดวงนั้นอยู่นะคะคนประเภทดวงไคท์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายสูงนะคะมีความทะเยอทะยานนะคะเพื่อจะไปถึงจุดประสบความสำเร็จจะเป็นลักษณะเหมือนคิดใหญ่นะคะคำจำกัดความคือผู้ฝันไกลและทะเยอทะยานในความสำเร็จนะคะ
ราะว่าความทะเยอทะยานนี่ก็มาจากมุมเล็งนี่แหละค่ะที่จะทำให้เกิดแรงกระตุ้นนะคะรูปต่อมานะคะเรียกว่ามุมแกรนด์ครอสนะคะแกรนด์ครอสภาษาไทยน่าจะใช้คำว่ามหาจัตุโกณนะคะไทยโบราณดวงไทยนะคะภาษาอังกฤษเรียกแกรนด์ครอสนะคะแกรนด์ครอสเนี่ยคือมุมที่คือรูปแบบที่มีมุมฉาก90องศา4มุมนะคะ3 4นะคะแล้วก็มุมเล็ง2มุมเล็ง2นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นมุมท้าทายทั้งหมดหรือมุมฮาร์ดทั้งหมดเลยนะคะคือดวงที่มีแกรนด์ครอสลักษณะนี้เนี่ยเจ้าชะตามักจะพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคมากกว่าปกตินะคะกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปเนี่ยจะต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็จะต้องสูญเสียพลังงานไปเพื่อการต่อสู้กับอุดมการณ์เป้าหมายภายนอกโดยที่บางครั้งละเลยความสัมพันธ์และความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะคาแรคเตอร์ก็จะเป็นประเภทพวกมีความกระตือรือร้นดื้อรั้นเอาแต่ใจนึกถึงตัวเองเป็นใหญ่นะคะแล้วก็มีพลังงาน energy สูงนะคะคำจำกัดความก็คือดึงดูดปัญหาและความเครียดไม่หยุดหย่อนนะคะคือจะมีความเครียดสูงนะคะคนที่มีมุมประเภทนี้ในดวงเยอะๆนะคะเป็นแรงกระตุ้นนะคะให้จะต้องทำอะไรต่างๆไม่หยุดหย่อนมักจะดึงดูดปัญหาเข้าหาตัวเองนะคะส่วนเรื่องความหมายก็จะต้องพิจารณาจากดาวตำแหน่งของดาวนะคะในเรือนแล้วก็ราศีที่ดาวตรงนั้นอยู่นะคะรูปต่อไปนะคะเป็นดวงเวชหรือว่ารูปลิ่มนะคะดวงรูปลิ่มเนี่ยจะประกอบด้วยมุมโยก60องศา1นะคะตรีโกณ120องศาอีก1นะคะแล้วก็มีมุมเล็ง1มุมนะคะ180องศาดาวประกอบ3ดวงหรือเป็นกลุ่มดาว3กลุ่มนะคะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามุมเล็งตรงนี้เนี่ยเป็นมุมที่เป็นประโยชน์มากกว่าโทษนะคะเพราะว่าทำให้เกิดแรงกระตุ้นนะคะแล้วก็ลดความแล้วก็มีมุมที่เป็นมุมซอฟต์120กับมุม60เนี่ยช่วยลดความตึงเครียดนะคะเพราะฉะนั้นจะเกิดความสมดุลภายในรูปทรงรูปลิ่มนี้นะคะลักษณะของมุมประเภทนี้เนี่ยจะแสดงถึงตัวช่วยนะคะเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นมีความเกี่ยวกับทักษะของเจ้าชะตาในการรับมือก็แก้ไขปัญหานะคะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะคำจำกัดความตรงนี้ถือเป็นมุมที่มีเสน่ห์นะคะสำหรับมุมรูปลิ่มหรือเวทต่อไปนะคะคือ Mystic Rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมลึกลับแปลเป็นไทยให้แบบตรงๆเลยนะคะลึกลับยังไงมุมMystic Rectangle เนี่ยประกอบด้วยมุมโยก60องศา2นะคะตรีโกณ2นะคะแล้วก็มุมเล็ง180อีก2นะคะก็คล้ายๆกับมุมรูปลิ่มเมื่อกี้จะสังเกตว่ามันก็คือเหมือนกับเป็นลิ่ม2ตัวมาประกอบกันนะคะ1 2เห็นไหมคะลิ่ม4ตัว3 4คือลักษณะของดวงรูปลิ่มเนี่ยจะเป็นคนฉลาดนะคะกับการรับมือในการรับมือปัญหาแล้วก็เน้นกัน
การปฏิบัติได้จริงแล้วก็เปิดกว้างและยอมรับนะคะเป็นคนจัดการอารมณ์แล้วก็สถานการณ์ได้ดีคือมี EQ ดีนะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีความเครียดสูงเหมือนกันเพราะว่าจะต้องจัดการกับแรงกดดันภายในของตัวเองแต่ว่าสามารถรักษาสมดุลในชีวิตได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนประเภทที่แบบว่าถ้าตัดสินใจจะทำอะไรคือต้องทำเองทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ก็จะไม่ทำเลยนะคะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแล้วก็ความสามารถนั้นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามอายุนะคะก็คือยิ่งประสบการณ์มากก็จะยิ่งเชี่ยวชาญแล้วก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นตามอายุนะคะคำจำกัดความก็คือผู้ใฝ่หาสมดุลและสันตินะคะ Mystic Triangle Mystic Rectangle ค่ะโอเคต่อไปก็คือ T Square นะคะ T Square ก็คือเกิดจาก2มุมฉากแล้วก็1มุมเล็งนะคะอันนี้ก็เป็นประกอบขึ้นด้วยมุมขัดแย้งมุมท้าทายทั้ง3ตัวเลยนะคะคนที่มีรูป T Square ในดวงเยอะเนี่ยมักจะมีปัญหาขัดแย้งภายในหรือประสบวิกฤตในชีวิตแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวจำเป็นจะต้องตื่นตัวและจัดการชีวิตท่ามกลางวิกฤตนั้นนะคะช่วงต้นชีวิตเนี่ยจะเกิดปัญหาในชีวิตเยอะนะคะจะต้องอดทนนิดนึงนะคะพอเริ่มผ่านช่วงต้นชีวิตไปเมื่อเข้าสู่กลางคนหรือสูงอายุแล้วเนี่ยวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นอุปสรรคต่างๆเมื่อผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะมีทักษะมากขึ้นแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะแต่ว่าต้องอดทนนะคะคำจำกัดความของ T Square คือปัญหาและวิกฤตชีวิตแบบฉับพลันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีมุมประเภทนี้ในดวงเยอะก็จะต้องมีสติแล้วก็พิจารณาให้ดีนะคะในการตัดสินใจส่วนความหมายก็คือดูตามเรือนชะตาแล้วก็ราศีที่ดาวประกอบมุมนะคะเข้าไปอยู่ต่อไปโครงสร้างนี้เรียกว่ายอดนะคะอีกชื่อหนึ่งคือ Finger of God นะคะภาษาไทยก็คือหัตถ์พระเจ้าคำว่า Finger of God ตรงนี้หมายความว่าเปรียบเสมือนจุดชี้พรจุดชี้ไปที่ยอดเหมือนนิ้วชี้อะคะจากภาพประกอบด้วยมุม2มุม in conjunction หรือว่า150องศามุมนี้จริงๆไม่ได้บัญญัติเป็นมุมหลักนะคะแต่ว่าเป็นมุมที่ใช้บ่อยนะคะก็เราก็รู้ไว้ก็ได้ค่ะมุม150เนี่ยคือเป็นมุมระหว่างกลาง120กับ180นะคะเรียกว่ามุม in conjunction นะคะมุมย้อนประกอบด้วย150องศา2มุมนะคะแล้วก็มุม60องศาอีกมุม1มุมที่ฐานนะคะประกอบจากดาว3กลุ่มหรือ3ดวงนะคะอันนี้เรียกว่ายอดมาตรฐานนะคะมันจะมียอดอีกหลายแบบนะคะตามมุมประกอบแต่ว่าณตอนนี้คือเราแค่เรียนแค่ยอดมาตรฐานก่อนยอดมาตรฐานประกอบด้วยมุม150และมุม60องศานะคะคนที่มีดวงยอดในดวงเยอะๆเนี่ยบางคนมี 1-2 บางคนมีมากกว่า2ตัวนะคะโดยความหมายของมุมยอดจริงๆเนี่ยตีความได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์หรือการตัดสินใจที่ยากลำบากเพื่อการเติมเต็มเป้าหมายบางอย่างหรือประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะคือต้องแลกนะคะแต่ถือว่าเป็นการแลกที่คุ้มค่าเพราะว่าจะทำให้เจ้าชะตาค้นพบขุมทรัพย์และศักยภาพภายในตนเองอย่างที่บอกว่าดาวที่อยู่ปลายยอดเขาเรียกว่าเอเพ็กซ์นะคะดาวปลายยอดคือเอเพ็กซ์ตรงนี้เนี่ยคือพรสวรรค์หรือเป้าหมายที่รอการค้นพบนะคะก็คือเป็นนิ้วพระเจ้าชี้ให้ดูนะคะเนี่ย Finger of God
คือพรสวรรค์หรือเป้าหมายนะคะที่เจ้าชะตาจะต้องไปให้ถึงนะคะซึ่งอุปสรรคและปัญหาที่เจ้าชะตาต้องผ่านเนี่ยก็คือจะแสดงที่ฐานดาวที่อยู่ที่ฐานนะคะคือต้องสามารถบาลานซ์ระหว่างปัญหา2จุดนี้ให้ได้นะคะจึงจะค้นพบหรือประสบความสำเร็จตามที่พระเจ้าชี้ให้นะคะอันนี้โดยความหมายเพราะฉะนั้นความหมายและการตีความเราต้องพิจารณาจากตำแหน่งดาวในเรือนนะคะรวมถึงราศีนะคะบางตำราเชื่อว่าคนที่มีย้อนในดวงเยอะเนี่ยเป็นพวกดวงวิญญาณเก่าแก่นะคะจะเป็นคนมุ่งทางธรรมะอุทิศตนช่วยเหลือผู้อื่นจะพบมากในดวงของพวกนักบุญนักบวชนะคะคำจำกัดความของยอดก็คือพรจากพระเจ้าที่เราคอยการค้นพบนะคะคือเราจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาก่อนแล้วจึงค้นพบขุมทรัพย์นะคะณจุดนี้มุมยอดเนี่ยถือเป็นมุมท้าทายนะคะแต่ว่าไม่หนักหน่วงเท่ากับมุมฉากนะคะแต่ว่าเจ้าชนะต้องเป็นคนที่แบบมีระเบียบวินัยนิดนึงนะคะถึงจะสามารถผ่านปัญหาจุดที่วิกฤตชีวิตไปได้นะคะแต่ไม่ได้หนักหนาขนาดมุมฉากนะคะค่ะสำหรับต่อไปคือบูมเมอแรงยอดบูมเมอแรงหรือว่าไคยอดนะคะก็คล้ายๆกับมุมยอดเมื่อกี้นะคะคือประกอบด้วยมุม150องศา2ด้านนะคะแล้วก็มีมุมโยก60องศานะคะแต่ว่าเพิ่มเข้ามาคือมุมเล็งนะคะ180องศาเพราะฉะนั้นจะมีดาวทั้งหมด4ดวงหรือ4กลุ่มนะคะความหมายก็คล้ายยอดปกติเมื่อกี้นะคะแต่ว่ามีดาว1ดวงเพิ่มเข้ามาเล็งจากฐานไปสู่ยอดนะคะก็คือเพิ่มความเครียดและแรงกดดันเข้าไปอีกทำให้เจ้าชะตาจะต้องเพ่งเล็งนะคะกับจุดยอดนะคะเป็นการเน้นย้ำถึงเป้าหมายหรือพรสวรรค์ที่เจ้าชะตาจะต้องค้นพบแล้วก็ฝ่าไปให้ถึงนะคะความหมายคล้ายกันแต่จะมีความเครียดมากกว่ามีความเข้มข้นกว่านะคะเพราะว่าเพิ่มมุม180องศาซึ่งเป็นมุมเครียดเข้ามา2อันนี้มันเป็นมุมที่ไม่เครียดแต่ไม่ถึงที่สุดก็เพิ่มมุมเล็งเข้ามาเพื่อเป็นการเน้นย้ำตรงนี้ก็คล้ายมุมย้อนละค่ะแต่ว่ามีความเข้มข้นมากกว่าแบบชี้นิ้วสั่งนะคะคำจำกัดความก็จะคือพรพระเจ้าพรจากพระเจ้าที่รอคอยการค้นพบแบบชี้นิ้วสั่งนะคะก็เหมือนยอดปกติแต่ว่ามีความเข้มข้นมากกว่านะคะต่อไปนะคะรูปแบบสุดท้ายอันนี้คือเป็นรูปแบบที่หายากมากนะคะในดวงอันนี้เรียก Star of David Star of David ประกอบด้วยคือ2แกรนไทน์6ไคต์คือ6ว่าวแล้วก็3 Mystic Rectangle คือเป็นการรวมกันนะคะของ3เชฟนะคะมีแกรนไทน์2ว่าว6แล้วก็ Mystic Rectangle 3นะคะก็คือจะได้ออกมารูปประมาณนี้คล้ายๆดาวเรียกว่า Star of David นะคะดวงนี้เนี่ยเป็นดวงที่หายากมากนะคะนานๆทีจะมีตั้งแต่หาข้อมูลมายังไม่เคยเจอเลยนะคะอันนี้พอดีได้รูปมาจากในอินเทอร์เน็ตคืออันนี้ก็ไม่ใช่ดวงคนด้วยนะคะมันเป็นทรานสิตรายวันนะคะคือในประวัติศาสตร์มีอยู่ไม่กี่คนนะคะที่มีดวงประเภทนี้ Star of David เนี่ยแสดงถึงความสมดุลมั่งคั่งแล้วก็อุดมสมบูรณ์ของชีวิตนะคะทั้งในรูปธรรมและนามธรรมเป็นรูปแบบที่หายากมากนะคะเป็นคนมีความฉลาดรอบรู้เป็นอัจฉริยะมีโชคและประสบความสำเร็จได้โดยไม่ลำบากนะคะ
มีพลังงานแห่งการปกป้องคุ้มครองเป็นใหญ่เหนือผู้อื่นศัตรูพ่ายแพ้เนื่องจากว่าดาว6 แฉกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ในศาสนาจิวนะคะคาบาล่าคือเหมือนการปกปักรักษาศัตรูพ่ายแพ้คุ้มครองนะคะก็คือคำจำกัดความก็สมดุลมั่งคั่งปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองก็ตามนั้นเลยนะคะ Star of David วันนี้เรามาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะยังมีเวลา Moon Phase นะคะหรือรอบจันทร์โคจร Moon Phase มีความสำคัญยังไงนะคะเนื่องจากว่าจันทร์เนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกอินเนอร์ของเจ้าชะตานะคะเป็นสัญชาตญาณเบื้องลึกนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราเกิดเนี่ยจะสัมพันธ์กับวงรอบจันทร์นะคะเราจะพิจารณาเป็นองค์ประกอบพิจารณาในเบื้องต้นได้ว่าช่วงเวลาเกิดของเราเนี่ยสัมพันธ์กับวงรอบจันทร์อันช่วงไหนนะคะแล้วก็แต่ละวงรอบก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในวงรอบจันทร์เนี่ยจะมีในเซอร์เคิลจะมี8ช่วงนะคะหลักๆตามภาพนะคะเริ่มตั้งแต่แรมนิวมูนหรือว่าแรม15 ค่ำหรือขึ้น1 ค่ำนะคะเรียกว่านิวมูนนะคะเดี๋ยวเราขยายดูนิดนึงนิวมูนนะคะแล้วก็ถัดมานะคะขึ้น1 ค่ำแล้วก็ถัดมาเนี่ยช่วงประมาณขึ้น 4-5 ค่ำตรงนี้เรียกว่า waxing crescent นะคะถัดมาช่วงที่3เนี่ยคือขึ้นประมาณขึ้น8 ค่ำหรือ half moon นะคะช่วงนี้เรียกว่า first quarter moon นะคะถัดมาคือช่วงประมาณ 11-12 ค่ำนะคะช่วงนี้เรียกว่า waxing gimbos นะคะแล้วก็ถัดมาหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นfull moon และพระจันทร์เต็มดวงนะคะช่วงนี้ก็คือ full moon คือขึ้น15 ค่ำนะคะหลังจากนั้นก็คือจะเป็นข้างแรมและเป็นแรม1 ค่ำนะคะแล้วก็วนไปช่วงที่6เนี่ยจะเป็นแรม 4-5 ค่ำช่วงนี้เรียกว่าwarning gibbous นะคะแล้วก็ถัดไปเป็น half moon เหมือนกันเป็น half moon ช่วงแรม8 ค่ำนะคะเรียกว่า waning quarter moon นะคะอันนี้คือ last quarter หรือชื่อหนึ่งคือ waning quarter นะคะแล้วก็ถัดไปจะเป็นช่วงประมาณ12 ค่ำช่วงนี้เรียก balsamic moon หรืออีกชื่อหนึ่งคือ waning crescent นะคะแล้วจะวนไปเป็นเดินดับหรือว่าเป็น new moon อีกครั้งหนึ่งนะคะในเซอร์เคิลนี้คืออะไรเดี๋ยวเรามาพูดถึงความหมายก่อนนะคะอย่างเซอร์เคิลถ้าเปรียบเทียบในอดีตเนี่ยเป็นการเพาะปลูกเนี่ยเป็นต้นไม้เนี่ยเซอร์เคิลนิวมูนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะที่รอการเติบโตนะคะพอขึ้นควอเตอร์ที่เป็น waxing crescent เนี่ยก็เริ่มเมล็ดพันธุ์เริ่มแตกออกนะคะเริ่มเผยให้เห็นต้นอ่อนนะคะพอขึ้นเป็น half moon ก็คือมันเริ่มผลิใบนะคะเริ่มผลิใบแล้วพอขึ้นเป็น waxing gibbous นี่ก็คืออันนี้มันใกล้จะเต็มดวงแล้วเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ก็จะเริ่มจากใบมาก็จะเริ่มออกดอกออกผลนะคะพอเป็น full moon เนี่ยก็คือออกผลแก่เต็มที่นะคะพร้อมเก็บเกี่ยวหลังจากนั้นเนี่ยเป็นข้างแรมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วพืชผลก็จะเริ่มพร้อมเก็บเกี่ยวตรงนี้เรียกว่า waning gibbous อีกชื่อหนึ่งก็คือ disseminating moon นะคะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเก็บเกี่ยวพระจันทร์ก็จะเริ่มแสงก็จะเริ่มอ่อนลงและเริ่มเข้าสู่ช่วงเดือนมืดนะคะถัดไปก็จะเป็น half moon ข้างแรมนะคะเป็น waning quarter moon
ตรงนี้ก็จะเริ่มใบไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วถัดไปเริ่มเป็นแรม12ค่ำเนี่ยก็จะบาซามิกมูนเนี่ยช่วงนี้ก็จะเริ่มเมล็ดพันธุ์ก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งพร้อมจะเก็บไว้เก็บเกี่ยวสำหรับเก็บไว้สำหรับเพาะปลูกในปีหน้านะคะแล้วก็วนมาถึงนิวมูนนี่ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะก็จะเป็นเซอร์เคิลตามนี้แล้วก็มันมีความสำคัญยังไงถ้าเราดูจากดวงเกิดเนี่ยถ้าคนที่เกิดช่วงนิวมูนหรือช่วงข้างแรมเนี่ยอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยก็จะอยู่เป็นระยะกลุ่มกันนะคะ 0-8 องศาคอนจังชันถ้าถัดมาเป็นช่วงขึ้น 4-5 ค่ำเนี่ยอาทิตย์กับจันทร์จะทำมุมกันประมาณ45องศานะคะถัดมาช่วง8ค่ำคือ half moon เนี่ยจะทำมุมอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยจะทำมุมกัน90องศาหรือสแควร์ถัดมาช่วงประมาณ12ค่ำเนี่ยจะทำมุม135นะคะพอเป็นช่วง full moon เนี่ยก็จะทำมุม180องศาหรือมุมเล็งกันนะคะพอหลังจากนั้นเป็นข้างแรมก็จะวนมาอีกเป็น135องศานะคะข้างแรมแล้วก็วนไปที่ last quarter ก็จะเป็นมุมฉาก90องศาระหว่างอาทิตย์จันทร์อีกนะคะแล้วก็พอวนไปที่บาซามิกมูนหรือ waning crescent นี่ก็จะเป็น45องศาแล้วก่อนที่จะวนไปเป็นกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้เรามาดูซิว่าแต่ละช่วงของวงโคจรรอบมูนของพระจันทร์เนี่ยมันมีความหมายแล้วก็สื่อถึงยังไงในดวงชะตาเรานะคะ8ช่วงอย่างที่บอกนะคะ personality trait บุคลิกลักษณะเนี่ยจะแบ่งได้เป็น8ลักษณะนะคะตามวงโคจรของมูนนะคะของพระจันทร์ช่วงที่เป็นนิวมูนเนี่ยเราจะขอ3คำเป็นคำจำกัดความของแต่ละช่วงนะคะสำหรับคนที่เกิดช่วงนิวมูนเนี่ย3คำสร้างสรรค์ผจญภัยก้าวหาญห้าวหาญช่วง waxing crescent ทะเยอทะยานมีประสิทธิภาพไม่ชอบความเสี่ยงนิวมูนคือทำมุม0องศาถึง8ถึง10นะคะแล้วก็waxing crescent เนี่ยก็ทำมุมประมาณ45องศาอาทิตย์จันทร์นะคะ first quarter ช่วงนี้ first quarter 3คำคือมีความสามารถเน้นการปฏิบัติค่อนข้างใจร้อนตรงนี้ทำมุม90องศาอาทิตย์จันทร์นะคะ waxing gift boss อันนี้คือทำมุม135นะคะลักษณะสุขุมใส่ใจดูแลสมบูรณ์แบบนะคะหลังจากนั้นจะเป็นช่วง full moon นะคะ full moon คือทำมุม180องศาระหว่างอาทิตย์จันทร์นะคะขอ3คำคือเจ้าอารมณ์อ่อนไหวง่ายขัดแย้งนะคะถัดไปทำมุม45องศา waning gift boss นะคะก็คือคุ้นคิดวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ถัดไป last quarter ทำมุม90องศาข้างแรมนะคะ3คำซื่อสัตย์อ่อนไหวอุทิศตนนะคะถัดไปwaning crescent หรือ balsamic moon เนี่ยคือทำมุม45องศาอาทิตย์จันทร์ตรงนี้คือ3คำมีจินตนาการแหวกแนวสันโดษนะคะอันนี้คือ4ช่วงของรอบจันทร์นะคะโอเคคราวนี้เรามาดูซิว่าจะแสดงอย่างไรในดวงอันนี้เป็นพื้นดวงฝั่งซ้ายคือของน้องเอกฝั่งขวาคือของน้องหมอนะคะ2รูปนี้จะให้ดูว่ามีความแตกต่างกันยังไงคราวนี้เรามาอินทิเกรตจากเรื่องที่เราเรียนกันไปวันนี้นะคะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ชาร์ตของเราฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าอาทิตย์ทำมุมประมาณเกือบ200องศากับจันทร์นะคะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าจันทร์เนี่ย
จะเข้าทำมุม180 องศากับอาทิตย์เห็นไหมคะคือจันทร์คือจะเป็นฟูลมูนหมายความว่าดวงนี้เกิดใกล้ฟูลมูนนะคะวิธีการเราจะดูได้ยังไงว่าเป็นข้างขึ้นข้างแรมให้เราดูย้อนเข็มนาฬิกาขึ้นไปนะคะสังเกตตามว่าวงรอบนี้นะย้อนเข็มนาฬิกานะคะหมายความว่าจันทร์กำลังวิ่งเข้าไปหาอาทิตย์ในลักษณะที่ต้องผ่านมุม180นั่นหมายความว่าเขาจะต้องผ่านฟูลมูนแสดงว่าดวงนี้เกิดในช่วงข้างขึ้นนะคะฟูลมูนคือ15 ค่ำแสดงว่าดวงนี้เกิดประมาณช่วง14 ค่ำนะคะเพราะหลังจากนี้ไปสักวันหรือ2 วันเนี่ยก็จะเข้าเป็นฟูลมูนแล้วก็คือ15 ค่ำแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแรมนะคะแรมข้างแรมนะคะเพราะฉะนั้นดวงนี้คือข้างขึ้นนะคะส่วนดวงนี้ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนะคะจะเห็นว่าอาทิตย์อยู่ตรงนี้จันทร์อยู่ตรงนี้ดูลักษณะทวนเข็มนาฬิกาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจันทร์กุมกับอาทิตย์นะคะหมายความว่าเพิ่งผ่านข้างแรมไปนะคะหมายความว่าเพิ่งผ่านข้างแรมไปนะคะแสดงว่าณจุดนี้จันทร์เป็นข้างแรมนะคะตรงนี้คือ1 ค่ำนะคะ1 ค่ำจุดนี้คือ8 ค่ำนะคะคือ90 องศาหมายความว่าเกิดประมาณ9 ค่ำนะคะช่วงเวลานี้แรม9 ค่ำวิธีสังเกตง่ายๆก็คือดูว่าจันทร์วิ่งเข้าหาอาทิตย์หรือจันทร์วิ่งหนีจากอาทิตย์คือดาวจันทร์ระหว่างจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยถ้าเราดูย้อนไปที่เส้นลัคนานะอะไรที่โผล่พ้นดาวดวงไหนโผล่พ้นขอบฟ้าก่อนดาวดวงนั้นก็จะเป็นขึ้นหรือแรมอย่างยกตัวอย่างดวงนี้ย้อนกลับไปอาทิตย์โผล่ขึ้นที่เส้นขอบฟ้าก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเกิดข้างขึ้นนะคะเพราะว่าอาทิตย์โผล่ที่เส้นขอบฟ้าก่อนจันทร์นะคะส่วนดวงนี้ย้อนกลับไปจันทร์โผล่ที่เส้นขอบฟ้าก่อนอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นคนนี้เกิดข้างแรมนะคะวิธีสังเกตง่ายๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะเรามาดูกันเรื่องแพทเทิร์นนิดนึงแพทเทิร์นชาร์ตนะคะฝั่งซ้ายจะเห็นว่ามีแพทเทิร์นรูปริ่มนะคะถึง2 ตัวนะคะเห็นไหมคะมีแพทเทิร์นรูปริ่มถึง2 ตัวด้วยกันนะคะระหว่างดาว3 กลุ่มนะคะคือจันทร์พฤหัสพุธอังคารแล้วก็เสาร์ยูเรนัสนะคะเพราะฉะนั้นในดวงนี้เนี่ยจะเห็นว่า
ตามคาแรคเตอร์ของรูปลิ่มเนี่ยจะเป็นคนแก้ปัญหาเก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถมีทักษะในการแก้ปัญหาได้ดีรับมือกับปัญหาได้ดีในเรื่องของอะไรณตรงนี้นะคะเป็นเรือน3นะคะก็แล้วก็เรือน9นะคะแล้วก็เรือน11ก็จะเป็นพื้นที่ของเรือน3ก็อาจจะเกี่ยวกับการเจรจานะคะเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะเรือน9ณที่นี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางเรือน11ก็เกี่ยวกับสังคมและเพื่อนฝูงนะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากนะคะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ที่สำคัญนะคะของคนคนนี้ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเห็นว่าอาจจะเข้าลักษณะของดวงประเภทเห็นไหมคะกลุ่มดาวตรงนี้จะเป็นก้ำกึ่งระหว่างบัคเก็ตนะคะเป็นบัคเก็ตเป็นดวงประเภทบัคเก็ตกับสลิงนะคะคือลักษณะคือดาวที่เป็นหูหิ้วคือดวงจันทร์นะคะเป็นดาวที่สำคัญนะคะจันทร์หน้าที่นี้ก็คือเป็นตัวแทนของลัคนาของเจ้าชะตาด้วยนะคะประกอบกับจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือน10นะคะเรือน10คือเรือนสูงสุดนะคะหมายความว่าทั้งชีวิตเนี่ยธีมชีวิตของคนคนนี้เนี่ยจะต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้มีเรื่องตั้งแต่เรือน1เรือนไปจนถึงเรือน6นะคะคือเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับชีวิตภายในบ้านนะคะคือจะต้องแบกรับภาระทั้งหมดนะคะโดยที่ตัวเองเนี่ยต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจหรือว่าเป็นคนที่คุมวังเหียนนะคะเกี่ยวกับกิจการภายในบ้านและครอบครัวนะคะต้องตัดสินใจหรือเข้มแข็งต้องทำอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะธีมชีวิตนะคะตัวบัคเก็ตตัวหูหิ้วตัวนี้สำคัญมากแล้วก็ในเคสนี้เนี่ยจันทร์อยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีอุดนะคะเพราะฉะนั้นคาแรคเตอร์ของเจ้าชะตาคือเป็นคนที่เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเข้มแข็งนะคะแล้วก็ต้องรับมือกับปัญหาภายในครอบครัวนะคะก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะเวลาหมดแล้วเดี๋ยวยังไงจะส่งสรุปข้อมูลไปทางไลน์รอบนะคะเกี่ยวกับสไลด์ในวันนี้แล้วถ้ามีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามกันได้นอกรอบตลอดนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าอาทิตย์หน้าเรามาดู case study เพิ่มเติมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ